าอย่างงาไว้สันทางไปของงางาวันนี้นี่เหรอเพราะว่าอย่างนี้เรียนเกล็ดร่มรถงาอย่างแห้งครับสามีว่าคอยไว้เนี่ยบาดมันมาแห้งๆโอ้ยโกงลงมาทันเกือบมันพื้นเนาะ